ไปแล้วออกไปแล้วตัวไซส์ขนาดไหนครับผมฮะ ตัวไม่โตตัวไม่โตครับผมนะฮะไล่มันนั่นอยู่สลิงแป๊บนะมันนั่นอยู่ครับไซส์ประมาณ2 โลได้มั้ง2 ถึง 3 โลชะโดไซส์3ได้อยู่มั้งโดนครับผม ปุ๊ด